คงเบ้งก็พิเคราะห์ดูฤกษ์บนเห็นดาวตกลงมาจากอากาศดวงหนึ่งคงเบ้งก็หัวเราะออกมาทีเดียวเล่าปีก็ถามว่าท่านหัวเราะเรื่องอะไรอ่ะคือบางครั้งบางคราวบางคนนี่เขาเห็นอะไรขำๆนี่เขาก็หัวเราะเขาคนเดียวก็มีอยู่ถ้าเราไม่รู้ไม่มีโอกาสที่จะถามไถ่เขาเลยเนี่ยเราก็อาจจะว่าเขาไม่ค่อยจะปกติซะแล้วก็ได้แต่ถ้าเรามีโอกาสรู้ความในใจเขาได้นี่คงจะดีนี่มันยังคงไม่หัวเราะขึ้นมาเนี่ยเราปีก็สงสัยอ่ะแต่เป็นคนรู้จักกันอยู่แล้วก็ไม่ได้เข้าใจเป็นอื่นอ่ะก็เพียงแต่คิดต้องมีอะไรสักอย่างก็ถามว่าท่านหัวเราะเรื่องอะไรคงเบ้งก็ตอบว่าจิวยี่ตายวันนี้แล้วนี่จิวยี่ตายวันนี้แล้วคงเบ้งบอกอย่างนี้เลยขณะนั้นพอดีทหารที่คงเบ้งส่งไปสืบราชการรับคืออันนี้ต้องเข้าใจความนี้ให้ดีนะครับคือตำแหน่งอย่างคงเบ้งเนี่ยหรือตำแหน่งอย่างจิวยี่เนี่ยหรืออย่างโจโฉเนี่ยเขาก็ต้องมีหน่วยเรียกกันอย่างสมัยปัจจุบันนี้ว่าหน่วยสืบราชการรับนี่แหละนะครับต้องส่งไปทุกบ้านทุกเมืองทุกแหล่งทุกแห่งทุกที่แหละใครได้ข่าวประการใดอย่างไรก็รายงานเข้ามาเนี่ยพอคงเบ้งบอกเล่าปีว่าวันนี้จิวยี่ตายแล้วทหารสืบราชการนี่ก็เข้ามาทีเดียวแจ้งว่าจิวยี่ตายแล้วนี่ยืนยันเป็นว่าข่าวนี้เป็นความจริงแล้วคงเบ้งเล่าปีก็ปรึกษากันทีเดียวโดยเล่าปีบอกว่าเราจะคิดประการใดดีล่ะคงเบ้งก็จึงว่าจิวยี่ตายแล้วเนี่ยบัดนี้ก็เห็นแต่โลซกผู้เดียวจะได้วาดที่แทนจิวยี่นี่คงเบ้งก็รู้อีกอะว่าผู้ที่เหมาะสมแทนตำแหน่งของจิวยี่ก็มีโลซกคนเดียวเนี่ยดังนั้นโลซกที่เราเคยมองเขาว่าเป็นบุคคลที่น่าหัวเราะแต่ไม่ใช่โลซกเป็นผู้มีคุณธรรมลึกซึ้งมีสติปัญญาแต่โลซกเป็นผู้มีคุณความดีมากเกินไปจนกลายไปมารับคำของเบ้งอย่างนี้ไปบอกทางนู้นว่าเอาอย่างนี้มาบอกทางนี้ก็เลยดูเป็นว่าโลซกไม่มีสติปัญญาอะไรเลยแต่คนที่โลซกมีสติปัญญาทีเดียวจิวยี่ก็เห็นว่าโลซกควรว่าตำแหน่งที่แทนตนคงเบ้งเองอยู่คนละบ้านคนละเมืองกันนั้นก็มีความเห็นเช่นนั้นนะคงเบ้งบอกว่าเห็นแต่โลซกผู้เดียวจะว่าที่แทนจิวยี่ได้อันหนึ่งข้าพเจ้าดูฤกษ์บนแล้วเห็นดาวไปประชุมกันอยู่ทางทิศตะวันออกจำที่ข้าพเจ้าจะไปเยี่ยมศพจิวยี่ณเมืองกังตังจะได้สืบเสาะดูผู้มีสติปัญญาและจะได้เกลี้ยกล่อมมาช่วยทำราชการกับท่านเล่าปีก็ตอบคงเบ้งว่าซึ่งท่านจะไปเมืองกังตังนั้นเกลือกว่าขุนนางและทหารทั้งปวงจะคิดทำอันตรายแก่ท่านนะคงเบ้งก็จริงว่าแต่จิวยี่อยู่แต่ตัวจิวยี่อยู่ข้าพเจ้ายังไปได้ไม่กลัวก็บัดนี้จิวยี่ตายแล้วยังจะต้องเกรงผู้ใดเล่าคงเบ้งว่าอย่างนี้แต่ขนาดคงเบ้งไม่เกรงนะปากบอกว่าไม่เกรงคงเบ้งก็สั่งจูล่งนี่การสำคัญเราสังเกตได้เลยนะครับคงเบ้งจะใช้ขุนพลผู้พิทักษ์นี่แหละเป็นผู้ติดตามตนไปหรือว่าตามเล่าปีไปในเหตุการณ์นั้นสำคัญแล้วก็จะต้องใช้บุคคลผู้นี้คงเบ้งสั่งจูล่งให้คุมฐาน500จัดเครื่องเส้นไปด้วยแล้วก็ลงเรือครั้นลงเรือไปถึงกลางทางก็ได้ยินข่าวชาวบ้านรายทางบอกว่าสุนกวนตั้งโลซกเป็นขุนนางนายฐานผู้ใหญ่ว่าราชการแทนจิวยี่และศพจิวยี่นั้นสุนกวนให้รับไปณเมืองฉองกุน
เอาคงเบ้งแจ้งดังนั้นก็ให้บ่ายเรือไปทางเมืองฉองกุนฝ่ายโลซกรู้ว่าคงเบ้งมาถึงเนี่ยโลซกก็ลงไปเชิญคงเบ้งขึ้นมาคำนับกันตามอย่างธรรมเนียมแล้วข้างทหารจิวยี่สิเห็นคงเบ้งมาก็แค้นใจคิดจะฆ่าคงเบ้งน่ะแต่เห็นเตี้ยจูล่งหยุนถือกระบี่ติดตามคงเบ้งอยู่ตลอดเวลาอย่างใกล้ชิดอยู่จึงมิกล้าทำอันตรายใดแก่คงเบ้งได้คงเบ้งนั้นครั้นไปถึงหน้าที่ศพจิวยี่ก็เส้นวรรคตามธรรมเนียมแล้วก็ทำโศกเศร้าร้องไห้เป็นอันมากนี่ทำโศกเศร้าร้องไห้เป็นอันมากก็ต้องว่ากันตัวจริงเราไปจริงๆว่าก็ไม่ได้โศกไม่ได้เศร้าอะไรหรอกแต่ต้องทำให้มันโศกให้มันเศร้านะนี่ก็คือว่าแสร้งกระทำต้องแสร้งกระทำไปอย่างนั้นฝ่ายทหารจิวยี่เห็นอย่างนั้นก็พูดกันว่าคนข้างนอกเนี่ยเขาเล่าลือกันว่าคงเบ้งกับจิวยี่เนี่ยเป็นอริกันมิชอบกันโดยบัดนี้คงเบ้งมาเส้นวัดศพจิวยี่ร้องไห้รักจิวยี่ชะนี้เนี่ยก็เห็นว่าคงเบ้งมีใจสัตย์ซื่อต่อจิวยี่อยู่ไม่สมกับคำเล่าลือว่าเป็นอริกันเลยนี่ไงจากการแสร้งทำโศกเศร้าร้องไห้เป็นอันมากเนี่ยจากการไปหกหลงแสร้งกระทำเช่นนี้เป็นผลทำให้ทุกคนยกย่องสรรเสริญหกหลงคงเบ้งนี่แหละว่าเป็นคนดีมีน้ำใจสัตย์ซื่อต่อจิวยี่ข้างฝ่ายโลซกดูคงเบ้งทำการโศกเศร้านี่จากหนังสือฉบับนี้บ่งบอกไว้ชัดเจนเลยนะครับเอามาครู่นี้ก็ทำโศกเศร้าร้องไห้เป็นอันมากนี่แล้วมาตรงนี้โลซกดูคงเบ้งทำการโศกเศร้าเนี่ยนะครับเอาเมื่อจะโศกจะเศร้าความจริงมันต้องเศร้ามันเองโศกมันเองแต่นี่หกหลงต้องทำการโศกเศร้าเกิดผมกราบขออภัยนะครับที่ต้องให้ท่านเห็นลงไปจริงๆชนิดโลซกดูคงเบ้งทำการโศกเศร้าแล้วร้องไห้เนี่ยโลซกเองก็พลอยสงสารไปด้วยกับคงเบ้งและโลซกก็โลซกแหละโลซกก็คิดว่าคงเบ้งนี้มีน้ำใจอารีอารอบหามีความพยาบาทไม่แต่ข้างจิวยี่สิเป็นคนริษยาพยาบาทจนตัวตายนี่ไงโลซกคิดอย่างนี้เหมือนกันด้วยวิธีการของท่านหกหลงท่านกระทำมาจนทุกคนเห็นว่าท่านเนี่ยเป็นคนดีวิเศษนักหนาทุกประการชนิดด้วยการทำการเอาโลซกคิดดังนั้นแล้วก็ให้มีน้ำใจสรรเสริญรักคงเบ้งนี่แหละบอกคงเบ้งเป็นผู้มีน้ำใจเหลือเกินแต่งโต๊ะเชิญคงเบ้งกินโต๊ะเด็กกันเสร็จแล้วคงเบ้งก็ลาโลซกกลับขณะเมื่อคงเบ้งจะกำลังจะกลับนั้นน่ะบังทองนี่เราต้องรู้จักท่านผู้นี้อีกนิดหนึ่งว่านี่แหละเป็นอีกผู้หนึ่งที่ท่านอาจารย์สุมาเต็กโชบอกกล่าวแกเล่าปีครั้งนี้ชัวมอข้ามแม่น้ำปันเขกระเซาะกระเซิงไปเจอกับท่านอาจารย์ได้บอกไว้ว่าถ้าเล่าปีจะตั้งตัวให้ได้แล้วเนี่ยจะต้องมีหกหลงกับฮองซูนี่ท่านอาจารย์สุมาเต็กโชบอกไว้อย่างนี้ได้หกหลงคนหนึ่งหรือฮองซูคนหนึ่งนี่แหละจะตั้งตัวได้และเล่าปีก็ได้คงเบ้งแล้วคือได้หกหลงแล้วนะครับทีนี้ฮองซูล่ะแอบซ่อนอยู่หนใดได้มีการกล่าวถึงเข้ามาแล้ว2-3 ครั้งนี่แหละบัดนี้แหละเนี่ยพอคงเบ้งทำท่าจะกลับเนี่ยบังทองคือฮองซูนั้นก็เดินมายุดชายเสื้อคงเบ้งไว้หัวเราะเบาๆแล้วก็พูดว่าท่านแกล้งทำกลอุบาย
ให้จิวยี่มีความแค้นจนตายแล้วมีหนำซ้ำมาแกล้งทำเส้นวักเศร้าโศกร้องไห้รักจิวยี่อีกเล่าทำการเยาะเย้ยดูถูกทั้งนี้เห็นว่าชาวเมืองกางตังไม่มีผู้รู้เท่าท่านแล้วหรือนี่ไงทุกคนแม้แต่โลซกเองเนี่ยก็รู้ไม่เท่าไม่ทันคงเบ้งที่คงเบ้งกระทำแต่บุคคลผู้นี้บางทองนี่ฮองซูนี่กระตุกเสื้อไว้แล้วก็บอกอย่างนี้ทำการย่อเย้ยดูถูกท่านเห็นว่าชาวเมืองกางตังไม่รู้เท่าทันท่านกระนั้นหรือคงไม่มีตกใจเลยทีเดียวละได้ยินคนพูดอย่างนี้คือได้ยินก่อนยังไม่เห็นละเหลียวกลับมาเห็นเป็นบางทองเพื่อนสนิทก็คลายใจก็หัวเราะเหมือนกันรู้กันแล้วก็จูงมือกันลงไปนั่งยังเรือสนทนากันด้วยทุกอย่างแต่หนหลังหนก่อนประการใดอย่างไรก็สนทนาพาทีพูดคุยกันไปและผมเองก็เขียนหนังสือปิดตราไว้แก่บางทองฉบับหนึ่งแล้วก็สั่งไว้ด้วยว่าถ้าซุ่นกวนมิได้เอาท่านไว้ทำราชการไม่สมความคิดประการใดแล้วก็เชิญท่านไปณเมืองเกงจิ๋วช่วยกันทำราชการทนุบำรุงเล่าปีเถิดเบื้องหน้าไปเล่าปีก็จะได้เป็นใหญ่ไม่เสียทีที่ท่านได้เรียนความรู้มาด้วยกันถ้าท่านไปแล้วข้าพเจ้ามิได้อยู่ก็ให้เอาหนังสือนี้ออกให้เล่าปีเถอะนี่คงเบ่งเขียนหนังสือเข้าผนึกประทับตราเข้าผนึกเรียบร้อยไว้มอบให้บางทองไว้แล้วก็สั่งไว้อย่างนี้บางทองก็รับว่าจะไปนี่แหละฮกหลงคงเบ่งที่ว่ามาเยี่ยมศพจิวยี่นะโดยแท้จริงกล่าวไปประการหนึ่งก็ไม่ใช่ว่าจะมาเยาะเย้ยถากถางแต่อย่างใดหรอกจุดประสงค์ที่แท้จริงนั้นฮกหลงต้องการที่จะหาผู้ที่มีสติปัญญาไปอยู่เพื่อสร้างบัลลังก์ทองให้แกเล่าหยวนเต้ปีนั่นเองและคงเบ้งก็มาพบบางทองนี่แหละพูดจากันเรียบร้อยมอบหนังสือไว้แล้วคงเบ้งก็ลาบางทองกลับณเมืองเกงจิ๋วฝ่ายโลซกก็ไปส่งศพจิวยี่ถึงตำบลอาวบูฝ่ายซุ่นกวนก็ให้จัดแจงสิ่งของไปเส้นศพจิวยี่แล้วก็ร้องไห้เศร้าโศกถึงจิวยี่เป็นอันมากแล้วก็สั่งทหารให้แต่งการศพจิวยี่ตามบรรดาศักดิ์ฝังไว้ณที่เกิดจิวยี่ซุ่นกวนนั้นก็เอาจิวซุนจิวอินบุตรของจิวยี่ทั้งสองคนมาเลี้ยงไว้อยู่มาวันหนึ่งโลซกก็ว่าแกซุ่นกวนว่าซึ่งท่านได้ตั้งข้าพเจ้าขึ้นแทนที่จิวยี่นั้นคุณหาที่สุดนี้ได้แต่สติปัญญาข้าพเจ้าน้อยนักรู้มิถึงราชการข้าพเจ้าจะขอไปเชิญผู้มีสติปัญญามาให้อยู่ด้วยท่านคนหนึ่งชื่อบางทองนี่โลซกก็รู้ว่าฮองซูผู้นี้คือบางทองโลซกบอกว่าจะไปเชิญคนผู้หนึ่งชื่อบางทองให้มาอยู่กับท่านบางทองกับข้าพเจ้าเป็นเพื่อนกันมาแต่ก่อนบางทองเป็นคนมีสติปัญญามากเรียนความรู้ครูเดียวกับคงเบ้งรู้ฤกษ์บนและการแผ่นดินคงเบ้งและจิวยี่ก็ย่อมนับถืออยู่เดิมบางทองอยู่เมืองทรงหยงบัดนี้ได้เข้ามาอยู่ณเมืองเราแล้วนี่โลซกพูดจาแนะนำบางทองเช่นนี้นี่เราจะย้อนกันนิดเดียวกองทัพเรือโจโฉมหึมามหาศาลก็ได้บางทองผู้นี้แหละเป็นผู้หนึ่งที่ร่วมดำเนินการเผาผลาญกองทัพมหึมาของโจโฉด้วยล่ะ
เนี่ยบางทองคนนี้ละแต่บางทองเหตุที่ต้องอพยพจากเมืองทรงหยงมานั้นจะว่าไปก็เหตุเดียวกับเล่าปีคงเบ้งเหมือนกันคือกองทัพโจโฉราวีเหยียบย่ำมาจนกระทั่งอยู่ไม่ได้ก็หนีมาอาศัยอยู่ในเขตแคว้นแดนกังตังซึ่งอิทธิพลของโจโฉยังรุกรานมาไม่ถึงบางทองได้มีโอกาสช่วยราชการเมืองกังตังเป็นครั้งคราวนั้นที่จิวยี่ขอร้องให้ช่วยเหลือเนี่ยแต่บางทองก็ไม่ได้เป็นข้าราชการขุนนางอันใดต่อสุ่นกวนหรอกมาบัดนี้โลซกกล่าวแนะนำขึ้นเช่นนี้สุ่นกวนก็ยินดีก็จริงว่าเราได้ยินชื่ออยู่ช้านานแล้วจงไปเชิญมาเถอะโลซกก็ให้คุณไปเชิญบางทองเข้ามาหาสุ่นกวนแล้วก็คำนับเป็นตามธรรมเนียมแต่บางทองผู้นี้อาภัพอยู่อย่างหนึ่งคือเป็นผู้มิได้มีรูปสมบัติสุ่นกวนเนี่ยพิจารณารูปลักษณะบางทองแล้วเนี่ยไม่ชอบใจเลยคิ้วก็ใหญ่จมูกก็โด่งหน้าก็ดำหนวดก็สั้นกลายเป็นลักษณะที่ไม่ชอบไปคือเขาต้องมีหนวดยาวนะครับนี่เป็นลักษณะของแต่ละยุคแต่ละสมัยเขาละรูปมันวิปริตนักน้ำใจสุ่นกวนเมื่อได้พิจารณารูปลักษณะบางทองชนี้แล้วจึงไม่ยินดีสุ่นกวนไม่ยินดีสุ่นกวนก็ถามบางทองแต่ยังไงก็ต้องเจรจากันละพอโลซกเชิญมาแล้วนี่ก็ถามบางทองว่าความรู้ซึ่งท่านได้เรียนมานั้นน่ะเอาอันใดเป็นหลักเป็นที่ยึดบางทองก็ตอบว่าซึ่งจะเป็นหลักเป็นที่ยึดนั้นสุดแต่การเป็นประมาณเมื่อการใดมีมาจึงจะคิดต่อไปบางทองตอบอย่างนี้ซึ่งกวนก็ถามอีกว่าปัญญาวิชาการที่ท่านเรียนมาเนี่ยกับจิวยี่เนี่ยยังเป็นประการใดกันเป็นกระไรกันคือให้ตัวบางทองเองเปรียบตัวเองกับจิวยี่บางทองก็ตอบว่าความรู้วิชาการข้าพเจ้าเรียนมาผิดกับจิวยี่มากนะบางทองบอกอย่างนี้ซึ่งความจริงนั้นเป็นความจริงแต่บางทองก็พูดจริงและพูดตรงเกินไปซึ่งการพูดจริงและพูดตรงนั้นให้คุณแก่เจ้าของพูดได้น้อยหรือเกินก็นี่ไงสุ่นกวนนี่ฟังบางทองพูดอย่างนี้ก็ไม่ชอบใจและด้วยใจของสุ่นกวนนับถือจิวยี่อยู่มากก็ไม่ชอบน้ำใจบางทองก็จึงพูดว่าเชิญท่านออกไปก่อนเถอะเมื่อมีราชการข้างหน้าไปจึงจะเชิญท่านมาคิดอ่านบางทองได้ยินสุ่นกวนว่าดังนั้นก็ทอดใจใหญ่แล้วก็ออกไปบางทองผู้พูดจริงและพูดตรงเกินไปอันรูปร่างของตัวก็ชั่วอัปลักษณ์อยู่แล้วเจรจาอ่อนน้อมถ่อมตนแต่สักน้อยก็มิเกิดมิเป็นขึ้นได้หรอกถ้าจะว่าไปแล้วด้วยเหตุว่าคุณธรรมค้ำตนอยู่ให้ค้อมไม่ได้หรือประการใดอย่างไรก็ว่าไปเถอะเป็นอันว่าสุ่นกวนก็ไม่เอาฝ่ายโลซกเห็นบางทองออกไปแล้วเนี่ยก็ถามสุ่นกวนว่าเป็นไรท่านไม่เอาบางทองไว้ทำราชการหรอสุ่นกวนก็ตอบว่าเราพิเคราะห์ดูรูปร่างแล้วก็ไม่สมกับที่ว่ามีสติปัญญาและพูดจาก็พรุ่มพร่ำถึงเอาไว้ก็ไม่เห็นจะได้ราชการสุ่นกวนบอกอย่างนี้ไม่ชอบใจโลซกก็จึงว่า
เมื่อครั้งโจโฉยกทัพเรือลงมารบเมืองเราครั้งนั้นก็ได้บางทองนี้ช่วยจิวยี่แต่งกลอุบายไปลวงโจโฉให้เอาเรือตรึงกันบางทองกระทำการนี้สำเร็จได้ดีจิวยี่จึงได้เผาเรือและฐานโจโฉตายที่เป็นอันมากข้าพเจ้าเห็นว่าบางทองมีความชอบอยู่ขอท่านได้ดำริให้จงควรโลซกกล่าวดังนี้ซึ่งกวนก็จริงว่าโจโฉทำการครั้งนั้นน่ะก็เป็นความคิดของโจโฉเองจะว่าเป็นความคิดของบางทองนั้นหาได้ไหมเราไม่ชอบใจบางทองคนนี้ไม่เอาแล้วซึ่งกวนตัดบทเลยไม่เอาเลยโลซกก็ไปหาบางทองคือกลับจากสุนกวนไปก็ไปหาบางทองแล้วก็พูดว่าเราได้ช่วยว่ากล่าวอุดหนุนท่านก็นักหนาซึ่งกวนก็ไม่เอาท่านไว้ท่านจงคอยรักษาตัวอยู่พลางเถิดที่โลซกเนี่ยยังมีใจปรารถนาดีต่อเพื่อนรักกันอยู่ไว้คอยอยู่ก่อนก็แล้วกันนะบางทองได้ยินโลซกว่าดังนั้นก็ก้มหน้านิ่งเสียไม่ได้ตอบประการใดได้แต่ทอดใจใหญ่อยู่เท่านั้นเองโลซกก็จริงว่าเราเห็นกริยาท่านต่อไปท่านคงจะไม่อยู่ในเมืองกังตังแล้วบางทองท่านก็มีวิชาการประกอบทั้งปัญญาก็จงพิจารณาดูเห็นว่าจะไปอยู่ทิศใดตำบลใดจะเป็นประโยชน์แก่ท่านก็เชิญบอกมาเราให้แจ้งเถอะได้บอกเราให้แจ้งเถอะนี่โลซกได้มีน้ำใจต่อเพื่อนฝูงเป็นยิ่งนักบางทองได้ยินโลซกว่าอย่างนั้นเป็นการเปิดทางว่าจะช่วยเหลือน่ะบางทองก็จึงบอกว่าน้ำใจเราใครจะไปอยู่ด้วยโจโฉบางทองบอกอย่างนี้โลซกก็จึงตกใจทีเดียวละแต่ก็ไม่ได้แสดงออกได้แต่พูดว่าบางทองท่านก็มีสติปัญญาดุจแก้วอันงามซึ่งจะไปอยู่ด้วยโจโฉนั้นเหมือนไปอยู่ในที่มืดที่ลับไม่สมควรขอท่านไปในเมืองเกงจิ๋วอยู่ด้วยเล่าปีเห็นจะเป็นประโยชน์แก่ท่านบางทองก็ตอบทีเดียวว่าความจริงในใจเราคิดเหมือนหนึ่งท่านว่าที่เราว่าจะไปอยู่ด้วยโจโฉนั้นน่ะหากว่ารองใจท่านดูเท่านั้นหรอกบางทองบอกอย่างนี้โลซกก็จึงว่าถ้ากระนั้นเราจะมีหนังสือไปถึงเล่าปีฉบับนี้ฝากท่านให้ได้ช่วยทนุบำรุงเล่าปีหวังมิให้เล่าปีกับซุ่มกวนนายเราเป็นอริแหนงกันทั้งสองฝ่ายจะได้พร้อมใจกันช่วยกันกำจัดโจโฉเสียโลซกน่ะมีใจปรารถนาอยู่เช่นนี้เหล่าปีซุ่มกวนเก่งจิ๋วกังตังอย่าได้รบราฆ่าฟันกันบางทองก็จริงว่าความคิดท่านก็เหมือนหนึ่งความคิดข้าพเจ้าเชิญท่านเขียนหนังสือเถอะโลซกก็เขียนหนังสือแล้วก็ให้บางทองก็รับหนังสือนั้นไว้แล้วก็ไปเมืองเกงจิ๋วจะเข้าไปหาเล่าปีบางทองเดินทางไปเกงจิ๋วขณะนั้นน่ะก็จะว่าด้วยจังหวะโอกาสประการใดอย่างไรก็ตามเถอะพระเอิญคงเบ้งไม่อยู่ไปชำระทุกราษฎรณหัวเมือง4 ตำบลนายประตูก็เข้าไปบอกแกเล่าปีว่าบางทองมาแต่เมืองกังตังจะเข้ามาหาท่านเล่าปีได้ฟังก็จึงว่าได้ยินเขาเล่าลือชื่อมาช้านานแล้วแต่ยังไม่ได้พบตัวเลยนี่เล่าปีนึกถึงบางทองได้แต่เพียงเท่านี้นึกไม่ถึงที่สุมาเตโชกล่าวไว้หรือจะนึกถึงก็ตามเถอะแต่บัดนี้เล่าปี
มิใช่นายพลผู้เร่ร่อนแต่ก่อนแล้วเล่าปีเป็นหนึ่งในเก่งจิ๋วมีหัวเมืองเอกหัวเมืองโทขึ้นอยู่ด้วยมากมายเป็นเล่าปีคนใหม่เสียแล้วไม่ใช่เล่าปีคนก่อนถ้าเป็นเล่าปีคนก่อนแล้วก็จะต้องสอกซ้อนหาคนดีมีสติปัญญากราบเขาไปทั่วไม่ว่าจะเจอใครประการใดอย่างไรลักษณะเป็นอันว่าผิดปกติกว่าเขาหน่อยแล้วก็ท่านจะรีบลงจากหลังมาเข้าไปคารวะทันทีละแต่บัดนี้เล่าปีคนใหม่ไม่ใช่เช่นนั้นเสียแล้วก็เพียงแต่ว่าได้ยินเขาเล่าลือมาช้านานแล้วแต่ยังไม่ได้พบตัวก็ให้เชิญบางทองเข้ามาฝ่ายบางทองนั้นเราก็เจ้าทิฏฐิมานะอยู่ถือตัวไม่ใช่เล่นเหมือนกันก็ด้วยมีคุณความรู้วิชาสามารถหนักหนาก็เลยขาดไปประการหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่บัณฑิตทั้งหลายมิควรจะขาดนั่นคือความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยมีมิได้เกิดมิได้ในบางทองไม่มีอยู่เลยบางทองก็ไม่ได้คำนับเหล่าปีโดยปกติหมายความก็ไปคำนับธรรมดาเท่านั้นแหละเหล่าปีพิจารณาดูลักษณะบางทองรูปร่างวิปริตก็เห็นว่าน้ำใจก็คงจะไม่ดีเหล่าปีนั้นก็ไม่ยินดีด้วยก็แกล้งว่าแกบางทองว่าท่านมาหาเราแต่ทางไกลเราก็ไม่ได้มีธุระสิ่งใดจะใช้นี่เล่าหยวนเต้ปีกล่าวชะนี้เลยทีเดียวถ้าจะกลับอีกประการหนึ่งเพชรมณีอันมีค่ามหาศาลมาถึงมือแล้วแต่จะด้วยอะไรล่ะปิดบังดวงปัญญาของตนไม่เห็นไม่รู้แต่จะย้อนกลับว่าทีนึงเล่าปีไม่รู้ได้อย่างไรรู้อยู่แต่ด้วยประการใดก็ตามดังกล่าวแล้วเล่าปีคนใหม่นี่บอกเลยว่าเราไม่ได้มีธุระสิ่งใดบางทองนั้นเห็นเล่าปีไม่สู้จะนับถือก็คิดน้อยใจก็จึงมิได้เอาหนังสือของคงเบ้งฉบับหนึ่งและก็มิได้เอาหนังสือของโลซกอีกฉบับหนึ่งเป็น2 ฉบับสำคัญเนี่ยออกให้เล่าปีดูเลยไม่ควักหนังสือให้ดูเลยทั้งที่ความจริงแล้วก็ควรจะคิดว่าเป็นประโยชน์ตนแต่บางทองก็มิทำหรือบางทองอาจจะคิดหนักไปโดยที่ว่าจากถ้อยคำของโลซกที่ว่าเนี่ยเราจะฝากท่านให้ไปช่วยทนุบำรุงเล่าปีนี่สิ่งนี้ประการนี้สิทำให้บางทองถือตัวถือตนอย่างมากเลยทีเดียวถ้าว่าตนจะมาสร้างคุณสร้างประโยชน์ให้กับเล่าปีแต่เล่าปีไม่เห็นคุณประโยชน์ในตนนี่ก็เลยนั่นนี่ในเมื่อมองการมันกลับกันมันสวนทางกันไปก็อย่างนี้แล้วบางทองก็ไม่คว้าหนังสือนั้นออกให้เล่าปีดูเลยจะว่าประโยชน์เขาประโยชน์เราประโยชน์ท่านประโยชน์ตนอย่างไรก็ตามเถอะมันเสียประโยชน์หมดทั้ง2 ฝ่ายแหละบางทองก็มิได้ประโยชน์คือไม่คว้าหนังสือให้ดูเป็นแต่พูดว่าได้ยินเขาลือว่าพระเจ้าเฮียนเตเกลี้ยกล่อมผู้มีสติปัญญาและทหารข้าพเจ้าจึงอุตส่าห์มาหาท่านนี่บางทองพูดเรียกว่าเปรยขึ้นอย่างนี้เล่าปีก็จริงว่าเมืองเกงจิ๋วนี่ก็สงบราบคาบอยู่จะเอาท่านไว้ด้วยก็ไม่ควรก็ยังแต่เมืองลอยเอียงอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ระยะทางไกลกับเมืองเกงจิ๋วนี่ 1,300 เส้นณที่นั้นยังหามีเจ้าเมืองไม่เชิญท่านไปอยู่ที่นั่นก่อนเถอะถ้ามีที่อื่นชอบกลก็จึงใช้เลื่อนขึ้นไปนี่ตรงนี้บ่งบอกชัดว่าเล่าปีรู้จักบางทองลึกซึ้งอยู่แต่สิ่งที่บางทองให้แก่เล่าปีในขณะนี้คือความไม่นอบน้อมเลยนะหรือว่าเล่าปีคนใหม่ท่านเป็นเจ้าเมืองท่านเป็นใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จึงมองเห็นทุกสิ่งทุกประการนั้นไม่สำคัญสำหรับตน
เนี่ยรู้ก็รู้อยู่แล้วก็จำเป็นเหมือนกันจะต้องรับไว้นะเพราะอย่างน้อยที่สุดนี่ก็ให้เป็นเจ้าเมืองเราปีแต่งตั้งให้บางทองเป็นเจ้าเมืองนี่แหละนี่แสดงว่าเราปีรู้โดยทุกประการละแต่ก็ให้ไปเป็นเจ้าเมืองน้อยๆอยู่ไกลตั้ง1,000 กว่าเส้นนู่นข้างบางทองก็คิดแต่ในใจว่านี่เราปีดูถูกไม่นับถือเราครั้นจะสนทนาสำแดงให้เห็นสติปัญญาเล่าคงเบ้งก็มิได้อยู่ก็จำเป็นจำใจรับคำแล้วก็ลาเล่าปีไปคือไปอยู่ยังเมืองลอยเอียงความถือตัวถือตนนั้นมิได้ให้คุณให้ผลแก่ผู้ใดทั้งสิ้นยังบางทองนี่ยังไรก็ตามเถอะต้องเรียกว่าในตอนนี้บางทองก็จำใจเพราะว่าจะมีใครล่ะในแผ่นดินในเมื่อตัวใหญ่ซะเกินฟ้าเกินดินชะนี้แล้วสุนกวนก็ไม่รับตนโจโฉก็ไม่เป็นที่ตนปรารถนาจะไปอยู่ด้วยก็มีเล่าปีเนี่ยตนก็บากหน้ามาแล้วชะนี้ก็ได้รับการสนับสนุนด้วยดีทั้งจากคกหลงคงเบ่งและโลซกแห่งกลางตังเยี่ยมใดก็ตามบางทองก็จำรับตำแหน่งเจ้าเมืองเล็กๆไกลๆแหละบางทองก็ไปถึงเมืองลอยเอียงก็เอาแต่กินเหล้าแล้วก็นอนตื่นขึ้นมาแล้วก็กินเหล้าต่อก็เป็นเจ้าเมืองแล้วตอนนี้คือจะทำอย่างไรประการใดนี่สบายมิได้ว่าราชการเลยในที่สุดชาวเมืองก็มาฟ้องแกเล่าปีละว่าบาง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 